You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของโชคครับหนังสือเล่มนี้ Conscious Luck 8 เคล็ดลับสร้างโชคดีด้วยตัวคุณเองทั้งตัวคุณผู้ฟังและตัวผมเองเราทุกคนล้วนอยากจะมีโชคดีเข้ามาในชีวิตใช่ไหมครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลายครั้งครับที่โชคเข้ามาแต่มันไม่ใช่โชคดีมันเป็นโชคร้ายคำถามก็คือหากความโชคดีเป็นสิ่งที่เราทุกคนปรารถนาเราจะทำให้ตัวเราดึงดูดโชคดีเหล่านั้นมาได้อย่างไรผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าโชคส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามากับอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เราเดินเข้าหามันเองตรงนี้แหละครับเป็นความน่าสนใจไม่ว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายเกิน 70% ของชีวิตอยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราเองครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของ B Media นะครับถูกเขียนโดยคุณเกย์เฮนดริกส์และก็แคโรล คลายผมชอบประโยคนึงที่เขาเขียนไว้หลังปกคุณผู้ฟังจะเข้าใจคำว่าโชคได้ชัดเจนมากขึ้นคนที่เชื่อว่าตัวเองโชคไม่ดีก็จะสร้างโชคไม่ดีขึ้นมาคนที่เชื่อว่าตัวเองโชคดีและโลกใบนี้เป็นที่ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนที่ทรงคุณค่าคนคนนั้นก็จะเจอโชคดีและใช้ชีวิตอยู่ในโลกแบบนั้นอย่างแท้จริงพูดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณเป็นคนโชคดีหรือโชคร้ายสิ่งที่คุณเชื่อมันถูกต้องหมดเลยครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ Conscious Luck ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหนังสือเรื่องของโชคเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมให้ความสนใจหากพูดถึงหนังสือก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำจะเป็นหนังสือ Lucky ครับคุณผู้ฟังน่าจะยังจำบทปรัชญาของนักโต้คลื่นได้เรามาเริ่มกันที่บทนำครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาได้บอกก่อนเลยว่าหากเราต้องการให้ตัวเองเป็นคนที่โชคดีและประสบความสำเร็จโชคครับเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อให้เราจะเก่งต่อให้เราจะขยันแต่ถ้าไม่มีโชคเข้ามาเลยโอกาสสำเร็จมันก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดินครับแต่โชคเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเองได้วิธีที่เรียบง่ายที่สุดในการสร้างความสมบูรณ์พูนสุขในทุกเรื่องและทุกมิติมันคือการเปลี่ยนแปลงโชคดีในชีวิตครับการรู้หรือเชื่อว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงโชคดีได้เป็นหนึ่งในทรัพยากรที่ล้ำค่ามากที่สุดเท่าที่คุณมีตรงนี้ผมก็อยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนตัวเองว่าในช่วงชีวิตส่วนใหญ่คุณมีความเชื่อมั่นกับโชคของตัวเองอย่างไรคุณมักจะบ่นหรือกล่าวโทษปัญหาหรือเปล่าหรือคุณมองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันน่าจะต้องเป็นบันไดหรือเป็นโอกาสบางอย่างเพื่อประตูบานใหม่คุณเชื่อแบบไหนครับโชคดีมักจะอยู่กับคนที่มองอุปสรรคเป็นโอกาสถึงแม้ว่าตอนที่เราเจออุปสรรคเราจะรู้สึกว่ามันจะเป็นโชคดีได้อย่างไรมันจะเป็นโอกาสได้อย่างไรก็อุปสรรคมันตัวเบ้อเร่อเลยจะผ่านก็ผ่านยากผมเข้าใจครับผมเชื่อว่าเราทุกคนน่าจะเจอโมเมนต์นั้นดีแต่พอเวลาผ่านไปพอเรามองย้อนกลับมาหลายครั้งบทเรียนจากความล้มเหลวสอนเราได้ดีกว่าความสำเร็จเสียอีกและทั้งหมดนี้ครับคือส่วนแรกที่ผมได้เริ่มต้นหนังสือเล่มนี้เขียนส่วนแรกไว้แบบนี้ครับจงเชื่อว่าคุณจะโชคดีความเชื่อของคุณความคิดของคุณเจ้าสิ่งที่จับต้องไม่ได้นี้กำหนดสิ่งที่จับต้องและมองเห็นอยู่ตลอดเวลานี่คือส่วนที่1ครับเร็วใช่ไหมครับต่อไปผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่ส่วนที่2หากพูดถึงเรื่องของโชคเพียงแค่ความคิดอาจจะยังไม่พอใช่ไหมครับมันจะต้องมีการตัดสินใจการลงมือทำเพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ในชีวิตผมจะเอาเคล็ดลับพื้นฐาน4ประการครับส่วนนี้ครับเขาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแนวคิดเรื่องโชคดีที่อยู่ภายในตัวของเราเองเคล็ดลับโชคดีประการที่1ครับตั้งคำมั่นที่จะเป็นคนที่โชคดีที่สุดผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกเอาไว้ว่าในตอนนี้ขอให้คุณตั้งใจมากๆเลยขอให้คุณสลักประโยคนี้ลงไปเข้าสู่จิตใต้สำนึกหากคุณให้คำมั่นสัญญาอย่างมีสติว่าหลังจากนี้คุณจะเป็นคนที่โชคดีไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณจะมองว่ามันคือโชคบางอย่างที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตช่วงเวลานั้นแหละครับคุณได้เปลี่ยนแปลงโชคดีในตัวเองแล้วนี่ครับคือเคล็ดลับประการที่1ตั้งเป้าเลยว่าหลังจากนี้คุณจะเป็นคนที่โชคดีส่วนเคล็ดลับโชคดีประการที่2ครับปลดปล่อยอุปสรรคส่วนตัวไปสู่โชคชะตาที่ดีอุปสรรคในชีวิตบางทีก็เป็นสิ่งที่จับต้องได้แต่บางครั้ง
เจ้าอุปสรรคนั้นมันก็มาจากความเชื่อของเราเนี่ยแหละครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับหากเราต้องการปลูกต้นไม้หรือปลูกพืชให้เติบโตเราก็ต้องกำจัดวัชพืชที่เป็นตัวสกัดกั้นการเจริญเติบโตใช่ไหมครับกระบวนการหล่อเลี้ยงโชคและความสำเร็จไม่ต่างกันเลยคุณต้องกำจัดอุปสรรคส่วนตัวที่ขวางกั้นโชคดีในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณแบกรับเอาไว้เป็นเวลานานหรืออาจทั้งชีวิตที่ผ่านมายกตัวอย่างครับยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเราอาจจะกล่าวโทษคนอื่นกล่าวโทษต้นทุนชีวิตที่มันไม่ดีเหมือนคนอื่นทั้งที่เราเองก็คิดไปเองหากเรายังสามารถพาตัวเองไปหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมความเชี่ยวชาญได้นั่นแหละครับโชคดีอยู่ที่ว่าเราจะโฟกัสอะไรแต่ต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ที่คุณผู้ฟังเจอผมเชื่อว่าหลายครั้งเราเจอคนที่กล่าวโทษโชคชะตาชีวิตกล่าวโทษผู้อื่นกล่าวโทษสถานการณ์ภายนอกแต่ไม่เคยชี้นิ้วมากล่าวโทษตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นแหละครับจะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของคนเหล่านั้นซึ่งเราจะเก็บนิสัยแบบนั้นไว้ในตัวเองไม่ได้เด็ดขาดหากเราอยากจะเป็นคนที่โชคดีในข้อนี้หากให้ผมแนะนำกับคุณผู้ฟังนะครับจะเป็นคำแนะนำสั้นๆลองดูคำพูดของเราว่าเวลาเจอปัญหาหรืออุปสรรคเรามักจะใช้คำพูดไปในทางไหนนิ้วชี้อันทรงพลังของเราเวลาเจอปัญหานิ้วชี้ของเรานั้นชี้ไปที่ใครมันจะอิงอยู่กับนิสัย proactive จากหนังสือ The Seven Habits ครับคนที่เป็นผู้ชนะหรือมีโอกาสสูงที่สุดที่จะประสบความสำเร็จเวลาเจอปัญหานิ้วชี้ของเขาจะไม่ชี้ไปที่คนอื่นเขาจะชี้มาที่ตัวเองเขาจะมองว่ามีอะไรบ้างที่เขาสามารถจัดการได้หากปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่มีอะไรเลยที่เขาเปลี่ยนแปลงได้แล้วเขาจะสนใจไปทำไมเพราะเขาทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าหากปัญหาที่เกิดขึ้นเขาสามารถพัฒนาหรือต่อยอดเพื่อให้ปัญหานั้นกลายเป็นโอกาสใหม่ๆเขาก็จะทำเหตุทั้งหมดเป็นเพราะนิ้วชี้อันทรงพลังของเขาชี้มาที่ตัวเองครับนี่คือนิสัย proactive เลยต่อไปจะเป็นเคล็ดลับโชคดีประการที่3ครับเปลี่ยนความอับอายให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสุขความอับอายในที่นี้อาจจะเป็นปมหรือเรื่องราวที่มีอิทธิพลด้านลบกับจิตใจของเราก็ได้ครับหลายครั้งเจ้าความอับอายเนี่ยแหละผมจะเรียกมันว่าปมนะครับเจ้าปมเหล่านี้ทำให้เราไม่กล้าออกจากกรอบเดิมๆซึ่งปมเหล่านี้มาจากไหนมันมักจะมาจากประสบการณ์วัยเด็กซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เราเจอเรื่องราวที่มันกระทบกระเทือนจิตใจจนกลับกลายเป็นว่าประสบการณ์ในตอนนั้นมีอิทธิพลกับเราในตอนโตมันเลยกลายเป็นปมและผมกล้าบอกเลยว่าเจ้าปมเนี่ยครับมันเป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากในการก้าวผ่านแต่นี่คือเคล็ดลับที่จะสร้างโชคดีในชีวิตเปลี่ยนปมให้กลายเป็นแม่เหล็กผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้ดีครับบางทีทั้งตัวคุณผู้ฟังตัวผมและตัวผู้เขียนนะครับก็เติบโตมาพร้อมกับสั่งสมความอับอายมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเองบางท่านอาจจะกลัวในการพูดในที่สาธารณะบางท่านอาจจะกลัวในการเป็นตัวของตัวเองกลัวที่จะมีแนวทางเป็นของตัวเองกลัวที่จะสร้างความฝันของตัวเองเรามีความกลัวแตกต่างกันไปครับขีดเส้นใต้คำว่าความกลัวนี้ไว้นะครับอาจจะเป็นขนาดรูปร่างหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำลงไปแล้วไปกระตุ้นความโกรธของใครบางคนอาจจะเป็นบางเรื่องที่คนอื่นทำให้คุณรู้สึกโกรธหรือเจ็บปวดความอับอายนี้ซ่อนอยู่ลึกมากจนบางครั้งเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันอยู่ภายในตัวบางครั้งเราอาจจะพอรับรู้ได้ในตอนนี้แต่ประเด็นก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ความอับอายหรือความกลัวมาครอบงำเราความกลัวมันจะใหญ่ขึ้นครับมันทำให้ผมนึกถึงการ์ตูนหรือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า It นะครับเจ้าตัวตลกที่มันอยู่ในท่อระบายน้ำเจ้าตัวตลกตัวนี้มันจะขยายใหญ่ขึ้นมันจะน่ากลัวมากขึ้นหากเด็กๆกลัวมันครับแต่ยิ่งเด็กๆทำท่าทีไม่กลัวกล้าเผชิญหน้ากับเจ้าตัวตลกนั้นเจ้าตัวตลกมันจะหดตัวเล็กลงเรื่อยๆจนไร้พิษสงเลยผมว่าชีวิตจริงมันต้องทำแบบนั้นกับความกลัวครับยิ่งเรากลัวเจ้าความกลัวมันจะขยายใหญ่ขึ้นมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกหมดทางสู้มากขึ้นฉะนั้นผมอาจจะไม่บอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะครับในการเอาชนะความอับอายแต่ผมชอบส่วนหนึ่งที่เขาเปรียบเปรยคุณผู้ฟังลองคิดถึงเจ้าลิงกอริลลาครับคุณคิดว่าลิงกอริลลานี่มีความรู้สึกอายไหมครับอย่าลืมนะครับลิงกอริลลามีรหัสพันธุกรรมส่วนหนึ่งคล้ายเราแต่เจ้าลิงกอริลลาไม่มีทางที่เราจะทำให้มันรู้สึกอับอายหรือยังไงก็ตามแต่มนุษย์ครับมีความรู้สึกอับอายซึ่งนั่นหมายความว่าเราถูกฝึกให้อับอายมาตั้งแต่เกิดไม่ว่าสาเหตุจะเป็นเช่นไรแต่แก่นประเด็นสำคัญคือไม่มีความอับอายที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติในตัวเราครับในตัวเราไม่มีกล้ามเนื้อหรือเส้นประสาทใดๆที่ทางวิทยาศาสตร์ระบุชี้ชัดว่านี่คือกล้ามเนื้อและเส้นประสาทของความอับอายตรงกันข้ามครับ
เราเนี่ยแหละถูกฝึกให้รู้สึกอับอายและความรู้สึกนั้นก็ยึดติดอยู่ที่กล้ามเนื้อและเส้นประสาทของร่างกายจากนั้นความอับอายก็เหมือนกับการมีไข้อ่อนๆที่ค่อยๆทำลายโชคและพลังชีวิตไปเรื่อยๆเพราะคุณจะไม่กล้าคิดไม่กล้าทำไม่กล้าเผชิญหน้ากับความเสี่ยงทั้งที่ความเสี่ยงจะมีอิทธิพลกับความสำเร็จก็ตามหากคุณไม่เรียนรู้วิธีจัดการกับสิ่งนี้อย่างมีประสิทธิภาพโชคร้ายจะเข้ามาแทนโชคดีครับวิธีแก้ที่เรียบง่ายที่สุดแล้วเริ่มได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยก็คือประกาศไปเลยครับว่าจากนี้คือวันใหม่คุณจะตั้งกฎเกณฑ์นิยามความสำเร็จให้ตัวเองคุณจะไม่ตั้งความฝันเพียงเพื่อเอาใจคนที่คุณไม่ได้ชื่นชอบคุณจะตั้งความฝันให้กับคนที่คุณรักมากที่สุดตัวคุณเองครับคุณมีอำนาจในการตั้งกฎเกณฑ์ใหม่ในชีวิตตราบเท่าที่กฎนั้นไม่ขัดต่อกฎสากลทั่วๆไปที่มีอยู่อย่าลืมนะครับไม่มีกฎใดในโลกที่บอกว่าคุณไม่สามารถโชคดีได้เพราะเวลานี้คือเวลาที่คุณจะเลือกกฎเกณฑ์ของความสัมพันธ์ต่อชีวิตและโชคดีจากนี้ไปครับเผชิญหน้าครับอย่าปล่อยให้ตัวตลกแห่งความโชคร้ายมีอิทธิพลกับความกลัวของคุณเอาชนะมันด้วยความกล้าหาญต่อไปจะเป็นเคล็ดลับข้อที่ 4มีเป้าหมายครับมีเป้าหมายที่คู่ควรกับโชคดีเกือบ100%ของทุกตำราความสำเร็จจะพูดถึงเรื่องของเป้าหมายชีวิตใช่ไหมครับโชคดีก็ไม่ต่างกันคุณจะโชคดีไม่ได้เลยถ้าคุณไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตเพราะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสำเร็จคืออะไรและถ้าคุณไม่รู้ว่าความสำเร็จคืออะไรคุณจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ไปถึงจุดนั้นและถ้าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความสำเร็จโชคดีเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับจากประสบการณ์ส่วนตัวของทั้งตัวผมเองแล้วก็ผู้ประสบความสำเร็จหลายๆท่านนะครับเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันโชคดีจะวิ่งไล่ตามเป้าหมายที่ทรงคุณค่าและคู่ควรพูดง่ายๆก็คือถ้าเป้าหมายของคุณมันไม่ยิ่งใหญ่พอมันไม่ไปสร้างคุณค่าให้ใครเลยเป้าหมายนั้นจะดึงดูดโชคไม่ได้ครับเท่านั้นเลยครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้แนะนำแนวทางในการตั้งเป้าหมายนะครับจะมีอยู่3อย่าง 1. มีความหมายลึกซึ้งกับชีวิตของคุณเป้าหมายนั้นจะต้องทำให้ชีวิตของคุณเติมเต็มไม่ใช่ใช้ชีวิตไปวันๆครับ 2. เป้าหมายนั้นต้องชี้ทางสว่างและทำให้คุณได้กระทำในสิ่งที่ตัวเองรักมันจะเกี่ยวโยงกับแพชชั่นนั่นเอง 3. เป้าหมายนั้นจะต้องเป็นประโยชน์กับตัวคุณและผู้อื่นครับตัวเราได้ผลประโยชน์จากเป้าหมายนั้นและผู้อื่นก็จะต้องได้รับผลประโยชน์ด้วยสมมุติผมมีเป้าหมายบางอย่างแล้วผลประโยชน์ชี้มาที่ผมอย่างเดียวเลยคนอื่นไม่ได้รับคุณค่าอะไรเลยเป้าหมายนั้นก็จะผลักดันผมไปได้ไม่ไกลมากพอนั่นเองแต่ผมมองว่าส่วนที่สำคัญที่สุดในการมีเป้าหมายชีวิตก็คือในแต่ละวันเราจะเจอปัญหาใช่ไหมครับบางทีปัญหาเล็กปัญหาใหญ่บางทีเป็นวิกฤตบางทีอาจจะเป็นโอกาสแต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าเรามีเป้าหมายที่ยาวไกลเราจะไม่หมกมุ่นกับปัญหาตรงหน้าครับเพราะเรารู้ว่าภาพสุดท้ายที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นคืออะไรตรงนี้แหละครับผมว่าสำคัญมากถ้าสมมุติผมไม่มีเป้าหมายอะไรเลยแล้วเวลาผมเจอปัญหาปุ๊บทุกความสนใจทุกการโฟกัสของผมจะไปสนใจแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยลืมไปว่าผมจะแก้ปัญหานั้นไปทำไมผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะลงมือทำงานนั้นไปทำไมนี่แหละครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าผมไม่มีเป้าหมายนั่นเองต่อไปผมจะพูดถึงส่วนที่3ครับจะเป็น4เคล็ดลับสุดท้ายเคล็ดลับโชคดีประการที่5ครับจะเป็นหลักปฏิบัติเพื่อการเปลี่ยนแปลงโชคดีในหัวข้อก่อนหน้านี้จะเกี่ยวโยงกับความคิดความเชื่อมั่นและก็การใช้คำพูดกับตัวเองใช่ไหมครับส่วนนี้จะเป็นเรื่องของการลงมือทำแหละเราจะลงมือทำอย่างไรเพื่อให้โชคดีมีอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นในชีวิตฉะนั้นเรามาเริ่มกันครับเคล็ดลับโชคดีประการที่5ลงมืออย่างกล้าหาญและต่อเนื่องผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบคำว่ากล้าหาญคุณต้องมีความกล้าหาญครับคำว่ากล้าหาญในที่นี้คืออะไรคนที่มีความกล้าหาญจะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่สนว่าคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นจะแย่ขนาดไหนหากมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเขาก็จะทำนี่คือคำนิยามของผู้กล้าหาญครับและยิ่งพูดถึงความสำเร็จไม่พูดถึงไม่ได้ครับการออกจากคอมฟอร์ตโซนมันก็ต้องใช้ความกล้าหาญเช่นกันเราต่างสร้างโอกาสเปลี่ยนความคิดลงมือกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสร้างโอกาสให้โชคดีเข้ามาในชีวิตโดยการลงมือทำอย่างกล้าหาญนี่แหละครับพยายามทำสิ่งใหม่ๆลงมือทำทันทีกล้าเสี่ยงกล้าเรียกร้องในสิ่งที่ต้องการเมื่อคุณยิ่งลงมือทำอย่างกล้าหาญมากขนาดไหนมันก็จะเหมือนกับการซื้อลอตเตอรี่ครับคุณอาจจะไม่ถูกก็ได้คุณอาจจะเจอความล้มเหลวก่อนก็ได้แต่อย่างน้อยโอกาสถูกรางวัลมันก็มากขึ้นแต่ถ้าเราไม่ซื้อลอตเตอรี่เลยเราจะอยู่กับที่
เราจะไม่โชคดีหรือบางทีเราอาจจะโชคร้ายด้วยนี่แหละครับคือชีวิตอาจจะไม่ได้ยุติธรรมแต่นั่นคือความจริงชีวิตไม่เคยสนเลยว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบชีวิตจะมอบความจริงให้กับเราเพียงเท่านั้นผมชอบประโยคนึงที่ผู้เขียนครับเขาเอามาไว้ในหนังสือเล่มนี้คนขี้ขลาดจะตายหลายพันครั้งจนกว่าจะตายจริงๆในขณะที่วีรบุรุษผู้กล้าจะตายเพียงแค่ครั้งเดียวฉะนั้นแล้วเมื่อคุณตระหนักรู้ได้ว่าความกลัวและความกังวลใจทำให้คุณทุกข์ทรมานการเผชิญหน้าคือทางเดียวบางทีการกระตุกหนวดเสืออาจเป็นหนทางเดียวที่จะแก้ไขปัญหาได้ครับคุณผู้ฟังลองสังเกตดูว่ามันจะมีการตัดสินใจที่มันใหญ่มากเลยในชีวิตแต่ช่วงเวลาตัดสินใจคุณจะมีเวลาสั้นมากผมจะเรียกช่วงเวลานั้นว่า20วินาทีเวลา20วินาทีแห่งการกล้าตัดสินใจลงมือทำครับความหมายของประโยคนี้ก็คือบางครั้งสิ่งที่คุณต้องการก็คือช่วงเวลา20วินาทีในการตัดสินใจลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มันเป็นแค่20วินาทีของความกล้าบ้าบิ่นแต่ผมให้คำมั่นสัญญากับคุณได้ว่าบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจาก20วินาทีนั้นคุณจะเจอโมเมนต์นั้นครั้งใดครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างแน่นอนและสำหรับบทของความกล้าหาญครับเขาให้3วิธีที่จะช่วยคุณผู้ฟังเอาชนะความกลัวและอาการหยุดนิ่งได้วิธีที่1ตอบสนองแทนที่จะโต้ตอบสิ่งแรกของการสร้างความกล้าหาญและเผชิญหน้ากับความกลัวก็คือเรียนรู้ที่จะแยกแยะความแตกต่างระหว่างความกลัวที่คุณรู้สึกหลายครั้งเรากลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากกว่าความจริงที่มันเกิดขึ้นซะอีกหากงูกำลังจะฉกที่ข้อเท้าย่อมเป็นเรื่องที่น่ากลัวมันเป็นจุดประสงค์ดั้งเดิมของความกลัวครับแต่ถ้างูตัวนั้นมาจากเสียงในหัวของเราเองและทำหน้าที่ขัดขวางมากกว่าปกป้องมันจะกลายเป็นปัญหาในทันทีและส่วนใหญ่ความกลัวที่เกิดขึ้นมักจะเป็นงูที่อยู่ในหัวมากกว่างูที่มันมีอยู่จริงครับดังนั้นมันทำให้ผมนึกถึงปรัชญาหนึ่งก็คือวูเว่ยครับของปรัชญาเต้าเต๋อจริงท่านเล่าจื้อเขาบอกเอาไว้แบบนี้เขาประพันธ์ไว้ว่าเวลาเจอปัญหาไม่ต้องรีบโต้ตอบอยู่นิ่งๆก่อนไม่จำเป็นต้องรีบตอบสนองเลยอย่าถูกขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียวเราต้องมีเหตุผลเราจะต้องปล่อยให้ตัวเองอยู่ท่ามกลางความสงบนิ่งเสียก่อนหากเรามีความสงบนิ่งเราจะมีเวลาแก้ปัญหาทั้งชีวิตฉะนั้นหยุดคิดแล้วค่อยทำครับนี่คือข้อที่1ข้อที่2ใช้ลมหายใจในการเปลี่ยนแปลงสารเคมีในร่างกายครับลมหายใจเป็นตัวกำหนดอารมณ์ของร่างกายได้ดีที่สุดพูดได้ง่ายๆก็คือเวลาเจอปัญหาอยู่กับลมหายใจก่อนครับผมว่าตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ระดับหนึ่งแต่ผมว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนคุณก็สามารถทำได้ขอแค่รู้ตัวเท่านั้นเองเพราะงานวิจัยต่างๆทางแวดวงวิทยาศาสตร์นะครับการใช้เวลาเพียงลมหายใจเข้าออกเขาบอกเอาไว้แบบนี้การหายใจลึกๆช้าๆ3 ครั้งเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะพักมันจะเป็นการขับสารเคมีแห่งความเครียดครับคุณจะไม่มุทะลุมากเกินไปในการแก้ปัญหานั่นเองหากใช้ลมหายใจเป็น3ครับเผชิญหน้ากับความกลัวเหมือนหนังเรื่องอิทที่ผมได้เปรียบเปยไปในตอนแรกเลยมีหลายครั้งที่ความกลัวเอาชนะเราได้จิตใจที่เต็มไปด้วยตรรกะของเราจะหาเหตุผลว่าเราจะต้องกลัวสิ่งนี้สิมันจะต้องเกิด worst case scenario หรือเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดแน่ๆแต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นปรัชญาชีวิตหนึ่งที่ผมเจอและผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันก็คือความกลัวหรือปัญหาในชีวิตที่มันเกิดขึ้นช่วงเวลาที่มันน่ากลัวที่สุดคือช่วงเวลาที่เรานั่งเฉยๆก่อนที่จะไปแก้ปัญหาครับคุณผู้ฟังเคยเจอโมเมนต์นี้ไหมครับปัญหามันดูใหญ่มากเลยตอนที่เรานั่งคิดอย่างเดียวแต่พอเราไปเผชิญหน้าลงไปแก้ปัญหาจริงๆเราจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนแรกที่เราคิดนี่หว่าผมว่ามันจะเป็นแบบนั้นอย่างเช่นการพูดในที่สาธารณะช่วงเวลาที่อึดอัดที่สุดคือช่วงเวลาที่ผมนั่งอยู่ในห้องเฉยๆก่อนจะขึ้นพูดประมาณ 10-20 นาทีแต่ตอนอยู่บนเวทีมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนี่มันจะเป็นแบบนั้นเลยครับเอาละครับต่อไปจะเป็นเคล็ดลับโชคดีประการที่6ค้นหากลุ่มคนที่โชคดีรายล้อมกับคนที่อยากให้คุณได้ดีครับความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เรื่องของโชคครับผมชอบประโยคนึงที่เขาเอามาไว้นะครับอย่ามัวแต่เดินละเมออยู่กับวงสังคมไปเรื่อยๆแต่จงมุ่งมั่นและชัดเจนว่าจะใช้เวลาอย่างไรและกับใครเพราะท้ายที่สุดแล้วตัวคุณมีหน้าที่ในการสร้างสิ่งแวดล้อมรอบตัวซึ่งจะกำหนดความเป็นตัวตนของคุณนั่นเองอย่างที่คุณพ่อคุณแม่มักจะแนะนำเราครับจงเลือกเพื่อนคบนะลูก
ถึงแม้เราจะไม่ค่อยฟังแต่พอโตขึ้นเราจะเข้าใจกันถึง100%เลยทำอย่างไรก็ได้ครับอย่ารายล้อมตัวเองไปกับกลุ่มคนที่โชคร้ายคนที่โชคร้ายในที่นี้พวกเขาเป็นคนสร้างโชคร้ายขึ้นมาเองครับพวกเขาไม่ได้เจอโชคร้ายโดยบังเอิญเพราะนิสัยการกระทำความคิดความอ่านและคำพูดของพวกเขาไปดึงดูดโชคร้ายเข้ามาและถ้าตัวคุณผู้ฟังรายล้อมตัวเองไปกับกลุ่มคนที่โชคร้ายคุณก็จะเป็นคนนั้นด้วยทั้งที่เราอยากจะเป็นโชคดีใช่ไหมครับดังนั้นการค้นหากลุ่มคนที่โชคดีเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมมักจะพูดถึงเรื่องของงานวิทยาศาสตร์และงานวิจัยที่เขามักจะบอกว่ากลุ่มคนที่อยู่รอบตัวเราล้วนส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยสุขภาพการมีอายุยืนยาวมุมมองที่มีต่อโลกและสำคัญที่สุดคือความสุขความสัมพันธ์รอบตัวของคุณส่งผลต่อความสุขอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเชื่อมโยงกับทั้งทางจิตวิทยาและโชคของเราครับและประโยคอันสุดแสนคลาสสิกครับคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือตัวตนของคนรอบตัวได้และคุณก็ไม่ควรทำด้วยแต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนที่คุณเลือกให้เขาเข้ามาอยู่รอบตัวคุณได้ดังนั้นครับเรื่องสุดท้ายสำหรับความสัมพันธ์ก็คืออย่าใช้เวลาเล่นอยู่กับตัวตลกที่ไม่ช่วยให้คุณโดดเด่นและเจิดจรัสสิ่งสำคัญอันดับแรกในการเลือกกลุ่มคนที่คุณจะใช้เวลาด้วยคือพวกเขาต้องหล่อเลี้ยงและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังครับเท่านั้นเลยครับแต่ทีนี้มันอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นแต่ถ้าเราบังเอิญโชคร้ายครับความสัมพันธ์รอบตัวไม่มีใครโชคดีเลยไม่ว่าจะบังเอิญหรือว่าเป็นตัวเราดึงดูดเข้ามาบางทีโชคของคนอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบคนเป็นๆก็ได้ครับคลิปที่คุณผู้ฟังผมอยู่ตอนนี้หนังสือที่คุณเลือกที่จะอ่านอันนั้นก็เป็นความรู้จากคนเหมือนกันครับนั่นก็เป็นโชคดีที่เข้าไปหาคุณผู้ฟังได้รวมถึงตอนนี้คุณผู้ฟังก็กำลังดึงดูดโชคดีเข้ามาหาตัวเองอยู่นี่แหละครับโชคมาจากคนและบางทีคนที่นำโชคดีเข้ามาอาจจะมาในรูปแบบความรู้ก็ได้ครับเห็นไหมครับทางเลือกของความโชคดีมีเยอะกว่าที่เราคิดต่อไปจะเป็นเคล็ดลับโชคดีประการที่ 7เรียนรู้ที่จะอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลามันคือเรื่องของ timing นั่นเองต้องยอมรับว่าเรื่องของ timing มีผลมากหากเราทำอะไรถูกแต่ผิดช่วงเวลามันก็อาจจะผิดแต่ถ้าหากเราทำอะไรไม่เป็นต่อให้จะอยู่ถูกเวลามันก็ผิดอยู่ดีดังนั้นการมีความเก่งการมีความสามารถในการดึงดูดโชคและการรู้จังหวะเวลาที่เหมาะสมเป็นเรื่องที่สำคัญครับพอพูดถึงเรื่องของ timing ครับมันทำให้ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งก็คือการเร่งรีบหากเราใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบเราอาจจะรู้สึกว่าเราทำอะไรสำเร็จหลายอย่างก็จริงแต่หลายครั้งเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลยความจริงเป็นแบบนี้ครับยานพาหนะที่นำพาเราไปยังตำแหน่งที่ถูกเวลาคืออะไรรู้ไหมครับร่างกายครับร่างกายของเราเองเราส่วนมากมักจะเดินไปเดินมาโดยลืมสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราเราปล่อยชีวิตให้เจอกับความเร่งรีบและความยุ่งเหยิงจนลืมไปเลยว่าวิสัยทัศน์จริงๆที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นในชีวิตคืออะไรตรงนี้แหละครับที่ผมว่าเป็นกับดักบ่อยครั้งที่เราไล่ตามความคิดของตัวเองซึ่งมักจะอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่ไม่เคยอยู่ตรงนี้หรือไม่อยู่กับปัจจุบันเลยมันอาจจะเป็นความกังวลต่ออนาคตหรือความเศร้าโศกเสียใจเรื่องราวในอดีตฉะนั้นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้บอกเอาไว้แบบนี้ครับไม่ต้องรีบครับอย่าเร่งรีบค่อยๆเดินตามจังหวะของตัวเองคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบเลยและผมว่าความจริงหนึ่งก็คือคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอโมเมนต์ที่ว่าคุณเร่งรีบทำอะไรสักอย่างแล้วคุณทำพลาดกลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้นในการไปแก้ปัญหากับสิ่งที่คุณทำพลาดทั้งที่ถ้าเทียบกับตอนแรกถ้าคุณตั้งใจโฟกัสค่อยๆทำคุณอาจจะไม่ต้องเสียเวลามากกว่าเดิมยิ่งรีบยิ่งช้าผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องตลกที่ขำไม่ออกในชีวิตก็ว่าได้ครับเขาจึงบอกไว้แบบนี้ครับการเคลื่อนไหวด้วยความเร็วแบบโชคดีจะปล่อยให้อะไรก็ตามในตัวคุณเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นและเรื่องของ timing ส่วนที่2ก็คือเดินตามระบบนำทางของตัวเองครับเราทุกคนมีความเชื่อมั่นเป็นของตัวเองลึกๆแล้วเราทุกคนมีนิยามความสำเร็จเป็นของตัวเองครับทั้งตัวคุณผู้ฟังและตัวผมเองเราก็มีนิยามความสำเร็จเหมือนกันใช่ไหมครับตรงนี้เลยครับผมว่าเรื่องของลางสังหรณ์หรือสัญชาตญาณบางทีเราก็ควรจะฟังเสียงนี้มากกว่าเหตุผลใดๆบางทีนะครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับอย่าเพิกเฉยกับลางสังหรณ์หรือความเงียบของสัญญาณเตือนจากตัวเองเพียงแค่เพราะว่าคุณไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งที่คุณรู้สึกมันคืออะไรแต่คนโชคดีครับจะลงมือตามสัญชาตญาณแบบนี้แม้แต่ตัวผมเองหลายครั้งที่พอทำอะไรตามสัญชาตญาณถึงแม้จะตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไร
แต่ส่วนใหญ่ผลลัพธ์มันจะออกมาดีเสมอครับผลลัพธ์บางครั้งอาจจะต้องเจอความล้มเหลวก่อนแต่ในภายหลังกลับรู้สึกว่าโชคดีที่เลือกเชื่อสัญชาตญาณตรงนี้ผมเองก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ต้องยอมรับครับเรื่องของ gut feeling เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าใครทั้งบุคคลที่ประสบความสำเร็จผู้นำระดับโลกทั้งคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์โจนาสซอร์กวอร์เรนบัฟเฟตต์ต่างก็พูดเหมือนกันจงเชื่อฟังเสียงภายในของตัวท่านพวกเราเชื่อว่าทุกๆคนมีสัญชาตญาณธรรมชาติที่ทรงพลังเพียงแต่พวกเราส่วนใหญ่ละเลยและปฏิเสธสิ่งนี้เรามักจะต้องหาตัวเลขหรือหาเหตุผลมาวัดค่าให้ได้แต่ความเป็นจริงมันอาจจะทำไม่ได้แบบนั้นไปเสียทุกเรื่องใช่ไหมครับดังนั้นแล้วหากจะประเมินสัญชาตญาณเราจำเป็นต้องหยุดที่จะเชื่อในสิ่งที่เราใช้เพื่อประเมินการรับรู้และเปิดการใช้การอย่างรู้ภายในแล้วกันครับที่เราทิ้งไปตั้งนานแล้วถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจมากนักแต่ลองฟังดูสักครั้งและคุณอาจจะเจอคำตอบที่คุณแสวงหาอยู่มานานแสนนานก็ได้ผมว่าส่วนใหญ่การอยู่ถูกทัมมิ่งหรือการอยู่ถูกที่ถูกเวลามันมักจะมาจากสัญชาตญาณครับในประสบการณ์ชีวิตของพวกเรามันจะมีบางครั้งที่อยู่ดีๆมันก็มีลางสังหรณ์ว่าไม่ควรทำแบบนี้ไม่ควรไปที่นั่นตอนนี้แล้วมันก็ถูกด้วยผมว่าตรงนี้แหละครับที่เป็นเรื่องกำหนดของทัมมิ่งสำหรับบทนี้ต่อไปจะเป็นเคล็ดลับประการที่8ครับเป็นข้อสุดท้ายขอบคุณครับ grateful ฝึกฝนการขอบคุณอย่างลึกซึ้งและชื่นชมสิ่งที่ตัวท่านมีต่อให้เราจะสำเร็จอะไรขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราไม่เคยชื่นชมสิ่งที่เรามีเลยทั้งหมดที่เราทำมาเราจะทำไปเพื่ออะไรถ้าเราไม่เคยจะดื่มด่ำกับมันด้วยซ้ำฉะนั้นการขอบคุณเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตำราความสุขความสำเร็จหรือแม้แต่โชคดีมักจะพูดถึงเสียงที่คุณฟังอยู่ตอนนี้ความรู้ที่คุณกำลังเข้าถึงหลังคาที่กำลังปกคลุมหัวเราอยู่ตอนนี้มันก็คือสิ่งที่เราควรขอบคุณใช่ไหมครับอินเทอร์เน็ตที่เรามีน้ำสะอาดอาหารการกินที่เราได้รับในแต่ละวันมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรขอบคุณหรอครับและสิ่งหนึ่งเมื่อมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราขอบคุณสิ่งที่เรามีก็คือมันจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับความสุขที่ยิ่งใหญ่เกิดจากความสุขเล็กๆจำนวนมากทบกันไปเรื่อยๆและการขอบคุณคือกระบวนการสร้างความสุขเล็กๆเหล่านั้นนั่นเองฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วการชื่นชมจะทำให้วันนั้นกลายเป็นวันที่พิเศษถึงขนาดเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสดงออกด้วยถ้อยคำที่ชัดเจนและเต็มใจครับนี่ก็เป็นบทสุดท้ายเป็น8เคล็ดลับของการสร้างโชคดีในชีวิตครับเป็นอีกหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมอ่านแล้วก็รู้สึกสบายใจนะครับและผมก็หวังว่าคุณผู้ฟังที่ฟังคลิปนี้อยู่จะรู้สึกรับรู้ได้ถึงโชคดีที่คุณมีในชีวิตเราทุกคนมีโชคดีในตัวครับอยู่ที่ว่าเราดึงดูดอะไรเข้ามาเท่านั้นเองและทั้งหมดนี้ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Conscious Luck รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้และถ้าคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับช่อง The Library Learn ให้ลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้กับ The Secret Diary นะครับบางความรู้ที่ผมไม่เคยพูดจะเป็นการถูกสัมภาษณ์นั่นเองจะอยู่ในช่องนั้นหมดเลยและที่สำคัญก็คือการพัฒนาตัวเองในแต่ละครั้งทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เรารู้สึกชอบตัวเองชอบชีวิตตัวเองมากขึ้นสิ่งนั้นเราจะเรียกกันว่า enjoy the journey ครับเพราะการเดินทางสำคัญกว่าปลายทางเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่อง The Secret Diary ไว้ข้างล่างใต้ description นะครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ